วัสดีค่ะก็กลับมาช่องผักหลังบ้านอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเรามาทำกระถางต้นไม้นะคะแบบแนวตั้งกันนะคะโดยที่เราใช้ขวดน้ำนะคะที่เรากินแล้วเหลือนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะทำง่ายมากๆเลยนะคะสิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องเตรียมก็คือกรรไกรนะคะแล้วก็คัตเตอร์นะคะรวมถึงสีสเปรย์ด้วยนะคะแล้วก็สีเพอร์แมนนต์เพื่อจะเขียนหน้าเขียนตานั่นเองค่ะทีนี้เราจะเริ่มตัดกันนะคะให้เป็นรูปทรงตามต้องการค่ะหลังจากนั้นนะคะเราลงสีสเปรย์นะคะเพื่อที่จะได้งานที่ไวและเนี๊ยบนะคะรอจนสีสเปรย์แห้งเรามาเขียนหน้าเขียนตากันเป็นรูปคาวาอินะคะซึ่งเป็นสไตล์น่ารักนั่นเองค่ะทั้งเป็นของตกแต่งบ้านได้ด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะได้กินผักปลอดสารพิษนั่นเองค่ะเราก็เขียนหน้าเขียนตากันก่อนค่ะไปติดข้างฝานะคะเพื่อเป็นส่วนผักแนวตั้งนะคะให้สวยงามค่ะใส่ดินลงไปนะคะโดยดินเนี่ยจะผสมปุ๋ยคอกและปุ๋ยมะพร้าวค่ะหลังจากนั้นนะคะเราปลูกวอเตอร์เกรสกันค่ะและรดน้ำค่ะแค่นี้เราก็ได้ผักปลอดสารพิษจากสวนผักแนวตั้งนะคะจากของเหลือใช้นี่แหละค่ะสำหรับคลิปนี้ทีมงานผักหลังบ้านหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ